คุณรู้หรือไม่ว่าเรือไททานิกใช้เวลาสร้างมากกว่า 2 ปี แต่จมลงในเวลาเพียง 2 ชั่วโมงหลังชนภูเขาน้ำแข็งในปี 1912 เหตุการณ์นี้กลายเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมทางทะเลที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไททานิกถูกออกแบบมาให้เป็นเรือโดยสารที่หรูหราและมีความปลอดภัยสูงที่สุดในยุคนั้นแต่หลังจากชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือเรือก็เริ่มจมอย่างรวดเร็วฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือไปมากกว่า 1,500 คนเหตุการณ์นี้ยังคงเป็นที่สนใจและถูกศึกษาอย่างต่อเนื่อง